เดี๋ยวก่อนเรียนน้องๆมีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะเข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลยถัดมานะคะมาดูโจทย์เรื่องปรากฏการณ์คลื่นในข้อที่169ค่ะข้อลองสุดท้ายกันแล้วนะคะโอเคเรามาดูกันเลยจากการทดลองข้อแตกต่างที่สังเกตได้ระหว่างลวดลายซึ่งเกิดจากการแทรกสอดและการเลี้ยวเบนของแสงผ่านสลิดคู่และสลิดเดี่ยวคือข้อใดบ้างข้อที่1ความเข้มของแถบสว่างต่างๆข้อที่2ความกว้างของแถบสว่างต่างๆข้อที่3ระยะระหว่างแถบสว่างต่างๆคำตอบคือข้อที่1นะคะเฉพาะข้อ1ช้อยที่2ข้อ1และข้อ2ช้อยที่3ข้อ2และข้อ3ช้อยที่4ทั้งข้อ1 2และ3ค่ะสำหรับในข้อนี้โจทย์ถามหาว่าข้อแตกต่างที่สังเกตเห็นได้ชัดเนี่ยระหว่างลวดลายซึ่งเกิดจากการแทรกสอดและเลี้ยวเบนของแสงผ่านสลิดคู่และสลิดเดี่ยวเนี่ยคือข้อใดใช่ไหมก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ว่าลวดลายจากการแทรกสอดของแสงผ่านสลิดคู่ความเข้มของแถบสว่างที่ห่างจากแนวกึ่งกลางจะลดลงอย่างช้าๆแต่สำหรับสลิดเดี่ยวจะลดลงอย่างรวดเร็วค่ะเพราะฉะนั้นข้อที่1เนี่ยจึงถูกต้องนั่นเองก็คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะก็คือเหมือนแถบสว่างของสลิดคู่เนี่ยที่ห่างจากกึ่งกลางเนี่ยเราอาจจะยังมองเห็นว่ามันใกล้เคียงกับแถบสว่างกลางเนาะแต่สำหรับสลิดเดียวเนี่ยจะเห็นว่ามันลดลงอย่างรวดเร็วก็คือยิ่งห่างไปมากๆเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าความเข้มมันลดลงก็คือเรามองเห็นแสงน้อยลงนะคะโอเคอันนี้สำหรับข้อที่1ข้อที่1ถึงถูกต้องถัดมาพูดถึงความกว้างของแถบสว่างต่างๆเราก็มาดูกันเรารู้ว่าความกว้างเนี่ยมันหาได้จากตำแหน่งมืดใช่ไหมคะถูกไหมงั้นพี่จะมาพิจารณาตำแหน่งมืดครั้งแรกก่อนนะของการแทรกสอดเนี่ยตำแหน่งมืดครั้งแรกมันหาได้จาก d ไซน์เซตาเท่ากับ n ลบ1ส่วน2แลมดาถูกไหมแล้วครั้งแรกก็คือแทน n เท่ากับ1ก็จะเป็น1ส่วน2แลมดาแต่สำหรับการเลี้ยวเบนเนี่ยตำแหน่งมืดครั้งแรกเนี่ยมันหาได้จาก a ไซน์เซตาเท่ากับ n แลมดาใช่ไหมคะก็จะได้ว่า a ไซน์เซตาคือแลมดานั่นเองทันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าหากว่าพี่ไม่พิจารณาถ้าพี่ขออภัยค่ะถ้าพี่พิจารณาว่า a กับ d เนี่ยเท่ากันใช่ไหมเราอยากรู้ว่าตำแหน่งเนี่ยมันจะตรงกันไหมมันก็ขึ้นอยู่กับค่าตรงนี้ถูกไหมคะน้องจะเห็นว่าของการแทรกสอดเนี่ยมันเป็น1ส่วน2แลมดาแต่ของการเลี้ยวเบนเนี่ยเป็นแลมดาเลยเราจะเห็นได้ว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือข้อที่2เนี่ยจึงถูกต้องนั่นก็คือความกว้างของแถบสว่างเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะคะ
ทันนะความกว้างของแถบสว่างกลางไม่เท่ากันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเบนออกไปอันนี้เราคิดกรณีที่มันเบนออกไปใช่ไหมคะเบนออกไปในลักษณะนี้ทั้งคู่เลยถูกไหมแล้วเวลาเราคิดความกว้างของแถบสว่างกลางเราจะคิดทั้งข้างบนและข้างล่างใช่ไหมคะน้องๆจะเห็นว่าแค่คิดด้านบนอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันแล้วถูกไหมดังนั้นเนี่ยคิดสองข้างยังไงก็ไม่มีทางเท่ากันเพราะมันสมมาตรอันนี้อาจจะกลายเป็นแลมด้าอันนี้อาจจะกลายเป็น2แลมด้าเพราะฉะนั้นข้อที่2เนี่ยจึงใช่ด้วยเพราะว่าความกว้างเนี่ยแถบสว่างกลางไม่เท่ากันมันจึงแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดค่ะถัดมาข้อที่3ระยะระหว่างแถบสว่างต่างๆระยะห่างระยะระหว่างแถบสว่างต่างๆข้อนี้ก็ถูกอีกนะคะเพราะว่าเหมือนมันก็พิจารณาในลักษณะเดียวกันน้องๆจะเห็นว่าอย่างตำแหน่งมืดเนี่ยอันนี้คือสูตรบับของแทรกสอดใช่ไหมแต่ตำแหน่งมืดของเลี้ยวเบนเนี่ยเป็นแบบนี้น้องๆจะเห็นว่ายังไงมันก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยระยะระหว่างแถบสว่างต่างๆก็ต้องแตกต่างกันด้วยเราจึงได้แล้วว่าที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยก็มีทั้งข้อ1ข้อ2และก็ข้อ3นั่นเองค่ะก็คือมีทั้งความเข้มความกว้างของแถบสว่างแล้วก็ระยะห่างระหว่างแถบสว่างนะคะข้อนี้จึงตอบข้อที่4นั่นเองเรามาสรุปกันนิดนึงนะคะในข้อนี้เนี่ยโจทย์ถามหาข้อแตกต่างที่สังเกตเห็นได้เลยระหว่างสลิดคู่กับสลิดเดี่ยวนะคะทีนี้เราก็มาดูความเข้มก่อนความเข้มเนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าการแทรกสอดเนี่ยแถบสว่างที่ห่างจากกึ่งกลางไปเรื่อยๆเนี่ยจะลดลงช้าๆแต่สลิดเดี่ยวเนี่ยจะลดลงอย่างรวดเร็วถัดมาจะมาพิจารณาความกว้างกับระยะห่างซึ่งเราดูจากสูตรเลยก็ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าตำแหน่งมืดเนี่ยเรารู้ว่ามันหาได้จากสูตรนี้แต่ของเลี้ยวเบนมันหาได้จากสูตรนี้จะเห็นว่าตรงนี้เป็น n แลมด้าตรงนี้เป็นจำนวนเลขที่เป็นครึ่งจะเห็นได้ว่ายังไงก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นทั้งความกว้างและระยะระหว่างแถบสว่างต่างๆก็ต้องแตกต่างกันค่ะในข้อนี้เนี่ยจึงตอบข้อที่4นั่นเองก็คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดมีทั้งความเข้มความกว้างของแถบสว่างแล้วก็ระยะระหว่างแถบสว่างนั่นเองข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่4นะคะทั้งข้อ1 2และ3ค่ะเรียนจบแล้วอย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนถามว่าในแอปได้เลยแล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะกินไปดูความรู้ไปก็ได้นะคะ